ถ้าหุ่นแปซิฟิกริมมีอยู่จริงอิงวิทยาศาสตร์หากต้องสร้างหุ่นยนต์ตัวใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาจริงๆศัตรูตัวจริงจะไม่ใช่ไคจูอีกต่อไปแต่คือกฎฟิสิกส์ของโลกเราแทนตามตัวเลขในสื่อภาพยนตร์หุ่นรบเยเกอร์มีความสูงเกือบ80เมตรและมีน้ำหนักโดยรวมประมาณ 2,000 ตันหากเราจะสร้างสิ่งนี้ได้เราต้องก้าวข้ามกฎที่ชื่อว่ากฎ Square Cube และกฎนี้ไม่ได้ถูกใช้กับสิ่งมีชีวิตเท่านั้นแม้แต่เหล็กสะพานหรือหุ่นยนต์ก็หนีไม่พ้นยิ่งตัวใหญ่ขึ้นโครงสร้างก็ยิ่งต้องแข็งแรงขึ้นอย่างมหาศาลเพื่อรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยการก้าวข้ามข้อนี้คือวัสดุที่ใช้ต้องแข็งแรงสูงมากๆหรือที่เรียกว่า Specific Strength ซึ่งวัสดุที่พอจะเป็นไปได้ในตอนนี้ก็คือคาร์บอนไฟเบอร์เกรดอวกาศและไทเทเนียมซึ่งพอจะรับน้ำหนักได้ไหวในเชิงโครงสร้างการยืนเฉยๆไม่ใช่ปัญหาคือทุกครั้งที่ขยับหุ่นจะมีโมเมนต์ความเฉื่อยสูงหุ่นจึงต้องมีเซ็นเซอร์ IMU คอยจับว่าตอนนี้ตัวกำลังเอียงหรือเสียศูนย์หรือไม่แล้วส่งให้ระบบไจโรสโคปกับ AI ขั้นสูงคำนวณแก้สมดุลแบบเรียลไทม์ส่วนการประคับด้วยสมอง2 คนแบบในหนังจริงๆแล้วระบบนี้อาจไม่จำเป็นเพราะสามารถใช้นักบินคนเดียวสวมชุดเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวแทนก็เพียงพอแล้วและเรื่องต่อมาคือแหล่งพลังงานการจะขับเคลื่อนหุ่นยนต์ยักษ์ขนาดนี้ได้ต้องใช้พลังงานมหาศาลอย่างมากเราอาจจะต้องใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบเดียวกันกับในเรือดำน้ำแต่พลังงานที่ป้อนเข้าไปส่วนหนึ่งจะสูญเสียเป็นความร้อนทิ้งเสมอตามหลักเทอร์โมไดนามิกหุ่นจึงต้องมีระบบระบายความร้อนขนาดใหญ่มากและเวลาหุ่นยักษ์เวียงหมัดใส่ศัตรูแขนที่หนักหลาย10 ตันจะมีโมเมนตัมสูงมหาศาลตอนหมัดกระทบเป้าคือจังหวะที่แรงกระแทกรุนแรงที่สุดแรงทั้งหมดจะกระชากย้อนกลับมาที่ข้อต่อของหุ่นเองตรงๆแรงกระแทกเดียวกันนี้ยังส่งถึงคนบังคับที่อยู่ในหัวหุ่นด้วยคนที่อยู่สูงระดับนั้นจะถูกสะบัดอย่างรุนแรงจนอาจมึนหรือสลบได้เลยทางออกที่ดีที่สุดก็คือบังคับจากระยะไกลจะปลอดภัยกว่าแต่ถ้าพูดตามความจริงแล้วหากหุ่นนี้ใส่เกราะหนาเตาปฏิกรณ์และอาวุธที่ใช้งานจริงๆหุ่นนี้ควรมีน้ำหนักเกือบ 17,000 ตันทำให้เราต้องรอวัสดุที่แข็งแรงกว่านี้มากโดยสรุปแล้วหุ่นรบเยเกอร์ไม่ได้ขัดกฎฟิสิกส์แบบเป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงแต่มันติดกำแพงวิศวกรรมเพราะสิ่งที่ยากที่สุดคือการทำให้ของที่ใหญ่ขนาดนั้นขยับได้โดยไม่พังตัวเองไปก่อน